แล้วก็มาถึงบทสุดท้ายกันครับก็คือการจัดการความเจ็บปวดเบื้องต้นก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจเรื่องความเจ็บปวดก่อนความเจ็บปวดถูกแบ่งง่ายๆออกเป็น2รูปแบบเรียกว่า somatic pain หรือความเจ็บปวดที่สามารถระบุตำแหน่งได้ซึ่งมักจะเกิดกับกล้ามเนื้อผิวหนังและกระดูกและ2ก็คือ visceral pain ซึ่งเป็นความเจ็บปวดของอวัยวะภายในช่องท้องที่ไม่สามารถระบุตำแหน่งของความเจ็บปวดได้อย่างชัดเจนครับการเจ็บปวดวิธีแรกนั้นในรูปแบบแรกนั้นสามารถระบุตำแหน่งได้ชัดเจนทำให้เจ้าของสัตว์หรือแม้แต่สัตวแพทย์เองสามารถประเมินความเจ็บปวดได้ค่อนข้างง่ายและจัดการได้ง่ายส่วนความเจ็บปวดประเภทที่2นั้นต้องใช้ความพยายามทั้งในส่วนของการประเมินและการจัดการความเจ็บปวดการจัดการความเจ็บปวดเบื้องต้นที่เราต้องทราบก่อนก็คือรูปแบบการเดินทางของความเจ็บปวดครับเริ่มแรกความเจ็บปวดจะเกิดขึ้นกับตัวรับสัญญาณความเจ็บปวดหรือเรียกว่า pain receptor แล้วจะนำส่งสัญญาณความเจ็บปวดไปตามเส้นประสาทจากนั้นก็จะมีการแปลงสัญญาณความเจ็บปวดที่สันหลังโดยส่วนมากแล้วก็เพื่อจะลดสัญญาณความเจ็บปวดและส่งต่อไปที่สมองและสมองก็จะรับรู้ความเจ็บปวดนั้นและตอบสนองต่อการเจ็บปวดนั้นได้อย่างไรก็ตามความเจ็บปวดเมื่อเกิดขึ้นจนจบขั้นตอน4ขั้นตอนก็คือจุดที่รับสัญญาณความเจ็บปวดการส่งสัญญาณความเจ็บปวดการแปลงสัญญาณที่สันหลังและการรับสัญญาณที่สมองแล้วการเกิดความเจ็บปวดเลยมีความซับซ้อนของการใช้ยาอย่างมากยาบางกลุ่มเมื่อเราใช้แล้วเราสามารถระงับการเจ็บปวดก่อนการเจ็บปวดได้เช่นยาชาเช่นเราไปถอนฟันที่คลินิกทันตกรรมคุณหมอจะฉีดยาชาให้เราก่อนเมื่อทำเช่นนั้นการเดินทางของความเจ็บปวดจะไม่ถูกส่งต่อไปที่สมองแต่เมื่อสัญญาณความเจ็บปวดถูกส่งต่อไปที่สมองแล้วการจัดการความเจ็บปวดให้ได้ 100% แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยการใช้ยาที่เรามักจะใช้กันทั่วๆไปและอาจจะมีติดบ้านไว้สำหรับเจ้าของสัตว์ก็คือ NSAID ก็คือยาลดอักเสบในกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์จำไว้เลยนะครับเราจะไม่ใช้สเตียรอยด์ในการจัดการความเจ็บปวดเพราะไม่ได้เกี่ยวข้องกับพาธเวย์ไหนของภาวะความเจ็บปวดเลยยา NSAID ที่เรามักติดบ้านไว้ก็เช่นอะซิโตไมนอลเฟนหรือพาราเซตามอลซึ่งห้ามใช้ในแมวพาราเซตามอลสามารถใช้ในสุนัขได้แต่มีขนาดยาที่ค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับในมนุษย์ยาระงับความเจ็บปวดประเภท NSAID หรือเรียกว่ายาระงับความเจ็บปวดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นั้นมีระดับของการใช้ในการเจ็บปวดที่ไม่รุนแรงมากนักแต่เมื่อมีการเจ็บปวดที่อยู่ในระดับรุนแรงมากขึ้นเช่นมีการเสียหายของเนื้อเยื่อที่มากเกิดการผ่าตัดหรือมีการเจ็บปวดในช่องท้องที่ไม่สามารถระบุตำแหน่งได้เช่นภาวะตับอ่อนอักเสบยาระงับปวดที่จะใช้เราจะเรียกยากลุ่มนี้ว่า opioids ซึ่งยาในกลุ่มนี้จะเป็นยาเสพติดให้โทษยากลุ่มนี้จะมีพบในโรงพยาบาลสัตว์ที่มีขนาดใหญ่หรือคลินิกรักษาสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ซึ่งต้องซื้อจากทางองค์การอาหารและยาเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านหรือสัตวแพทย์ประเมินแล้วว่ามีความเจ็บปวดในระดับรุนแรงและไม่สามารถระงับได้ด้วยยาประเภท NSAID ก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้ยาที่เป็นยาเสพติดให้โทษประเภท opioid ซึ่งอาจจะต้องนำส่งไปโรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้นต่อไปเบื้องต้นเลยที่เจ้าของสามารถจัดการได้ง่ายก็คือการควบคุมปัจจัยสิ่งแวดล้อมและการควบคุมการเคลื่อนไหวเมื่อสัตว์ที่เราสงสัยว่ามีภาวะเจ็บปวดควรจัดให้อยู่ในพื้นที่สงบลดสิ่งรบกวน
มีเบาะนุ่มรองรับเพื่อลดการกดของแผลหรือการเคลื่อนไหวและอาจจะมีการทำเฝือกเบื้องต้นสิ่งง่ายๆที่สามารถทำได้ในเบื้องต้นเลยก็คือเมื่อเราทราบว่าเป็นการเจ็บปวดแบบระบุที่ได้เราสามารถประคบด้วยน้ำแข็งซึ่งห่อด้วยวัสดุที่ป้องกันการเปียกชื้นบริเวณที่เราสงสัยว่าจะมีความเจ็บปวดซึ่งต้องระวังอย่าให้น้ำแข็งสัมผัสบริเวณนั้นนานเกินไปเช่นกันครับมันจะเกิดภาวะที่เรียกว่าโคเบิร์นแล้วทำให้เนื้อเยื่อบริเวณนั้นมีความเสียหายได้และสิ่งที่สำคัญเมื่อได้รับการประเมินความเจ็บปวดการรักษาความเจ็บปวดแล้วการเจ็บปวดนั้นอาจจะยังไม่หายไปในช่วงเวลา 2-3 วันแรกจึงต้องมีการประเมินความเจ็บปวดอย่างเป็นระยะและต่อเนื่องโดยสัตวแพทย์หรือผู้เลี้ยงสัตว์เองครับจากการศึกษาเบื้องต้นพบว่าความเจ็บปวดเนี่ยส่งผลตามให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของพฤติกรรมสัตว์ไม่ว่าจะเป็นระดับฮอร์โมนซึ่งส่งผลต่อตัวน้ำตาลในเลือดหรือไม่ก็ระดับสรีรวิทยาในร่างกายของสัตว์เพราะฉะนั้นเมื่อสัตว์เจ็บปวดสิ่งที่ท่านต้องระวังก็คือต้องระวังการทำร้ายของสัตว์ด้วยเช่นกันครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้การระงับความเจ็บปวดและการเข้าใจความเจ็บปวดรวมถึงความเข้าใจในภาวะฉุกเฉินต่างๆตั้งแต่ตัวอย่างภาวะฉุกเฉินการประเมินสัตว์ป่วยเบื้องต้นการประเมินภาวะความเจ็บปวดการประเมินสัญญาณชีพด้วยอุปกรณ์ต่างๆจึงเป็นภาพองค์รวมเพื่อให้ท่านสามารถเห็นภาพการจัดการพื้นฐานของภาวะฉุกเฉินในสัตว์เลี้ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพวันนี้เชื่อว่าเนื้อหาที่ทุกท่านได้รับฟังรับชมจะมีประโยชน์ต่อการแก้ไขและก็การจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินในสัตว์เลี้ยงของท่านหากมีคำถามอะไรสามารถทิ้งไว้ในระบบ PSU Move ได้เลยครับวันนี้ผมหมอกิตขออนุญาตลาไปก่อนเราพบกันใหม่สวัสดีครับ